พ่อเลยจากลูกไปอยู่กับแม่แล้ววันนี้ทั้งพ่อและแม่เลยจากลูกไปแล้วตอนนี้ลูกก็เหลือแต่ตัวคนเดียวมีคนอยู่เฮือนบ่อยู่บ่นาลีมาเฮ็ดหยังอีพ่อก็ตายไปแล้วเจ้าสิมาเฮือนข่อยเฮ็ดหยังนี่มันเฮือนของข่อยมามันสิแปลกบ่มื้ออื่นเซินจะเก็บเครื่องของออกจากเฮือนหลังนี้ไปโลดเพราะว่าข่อยสิขายมันแล้วมันหมายความว่าจังได๋ก่อนพ่อเจ้าสิตายแล้วได้เขียนใบมอบกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินและเฮือนหลังนี้ให้ข่อยบ่เชื่อเจ้าเอาอิหยังมาเว้าเบิ่งซะเป็นไปบ่ได้ลูกจะสู้และลูกจะบ่ยอมให้แพ้มาเอาลิ้นในเฮือนของเฮาไปเด็ดขาดให้บ่ต้องเป็นห่วงให้นาหัวสวนทั้งลูกทั้งเต้าน้องจะเป็นคนเบิ่งแยงอย่างดีสมดีก็คือกับลูกของน้องหั่นแหละอ้ายเอ้ยดินนี่ข่อยสิขายแต่ลูกของแต่งสาคัดขวางบ่ยอมออกไปเจ้าสิให้เขาออกไปอยู่ไสไปเกิดอยู่หั่นใหญ่อยู่หั่นแม่นอยู่ว่าลิ้นหั่นเป็นของพ่อข่อยแต่ข่อยผู้เป็นลูกแท้ๆข่อยสิบ่มีสิทธิ์หยังบ่มีทางดอกในใบมอบกรรมสิทธิ์ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นของข่อยผู้เดียวเซาถ้าพวกเจ้ายังบ่สามารถตกลงกันได้เดี๋ยวนี้พวกเฮาเสียดบทบันทึกไว้ให้แล้วพวกเจ้ายื่นคำเสนอหาห้องการยุติธรรมเมืองเด้อแม่นหยังในบ้านตัดสินไปเลยแหละก็แล้วแม่นไผผิดไผถูกก็เห็นกันอยู่บ่แม่นว่าหน่วยไกลเกลี่ยขั้นบ้านจะสามารถตัดสินได้เลยเอาพนักงานที่ดินบ้านเว้าเบิ่งดูข้อขัดแย้งทั้งแพงเกี่ยวกับที่ดินนี้พวกเจ้าสองคนต้องตกลงกันเองเค้นถ้าพวกเจ้าสองคนบ่สามารถตกลงกันเองในที่นี้ถ้าพวกเขาจะเขียนใบเสนอขึ้นหาห้องการยุติธรรมเมืองเค้นถ้าคันเมืองบ่สามารถแก้ไขได้คู่กรณีสามารถห้องฟ้องต่อศาลได้ไม่หยังคือมายุ่งมายากแท้เนาะแก้ไขไปเลยบ่ได้บ่ถ้านาลีบ่อยากให้เรื่องมันยุ่งมันยากเจ้าก็ต้องแบ่งให้ข่อยผู้เป็นลูกแหน่คันบ่ซั่นข่อยสิทวงเอาสิทธิ์ของข่อยตามขั้นตอนทั้งหมดที่เพิ่นเว้ามาบ่มีทางดอกบ่ต้องมาฝันไปฮอดใส่ก็ฮอดกันข่อยบ่มีวันยอมเจ้าดอกสมดีตื่นสมดีแม่สมดีลูกอย่ายอมแพ้ลูกจงสู้ต่อไปอีแม่มื้อนี้จะต้องได้เสียใจแท้ๆเตรียมใจไว้แน่ก็ดีเด้อเป็นแนวนี้เด้อแม่นอยู่บุญชูได้เขียนใบมอบกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของที่ดินในเรือนหลังนั้นให้แก่เจ้าแต่อิงตามกฎหมายว่าด้วยการสืบทอดมูลมรดกแล้วทรัพย์สินที่เป็นของพ่อและแม่ถ้าหากพ่อและแม่ของเจ้าของทรัพย์นั้นหากเสียชีวิตลูกมีสิทธิ์สืบต่อตามกฎหมายแต่ในกรณีของพ่อของเฒ่าสมดีหากเสียชีวิตเฒ่าสมดีมีสิทธิ์สืบทอดทั้งหมดแต่นาดีเมียผู้ที่สองมีใบมอบกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
ฉะนั้นมรดกทั้งหมดเท่าสมดีจะได้รับเพียง1/2ของทรัพย์ทั้งหมดบ่ได้ในใบมอบกรรมสิทธิ์ก็ระบุไว้อย่างชัดแจ้งที่ดินและเฮือนเป็นของข่อยผู้เดียวข่อยบ่ยอมข่อยสิร้องฟ้อง เจ้าไรซ้ำหันก็ถือว่าหลายๆแล้วแม่นาลีเอ้ยทั้งที่ทรัพย์สินนั่นเป็นทรัพย์เดิมของพ่อข่อยแม่นาลีหาก็มาแต่งรองกับพ่อได้บ่พอเท่าได้ปีนี้นึงเมื่อพวกเจ้าตกลงกันบ่ได้แบบนี้ก็ต้องยื่นหนังสือห้องฟ้องหาศาลประชาชนเพื่อให้เพิ่นพิจารณาและตัดสินคดีให้คันสั่นพวกเฮาขอกลับกันเด้อเข้าใจอะไรนะเข้าใจหลาย คันน้องอยากให้อ้ายช่วยก็สิได้อยู่บ่อ้ายน้องนี่นะเป็นเจ้าของแท้ๆนะอ้ายในใบมอบกรรมสิทธิ์ก็ระบุไว้แล้วช่วยน้องให้ดูอ้ายเอ้ยเก็บเงินไว้ซะอ้ายบ่สามารถช่วยเจ้าในนั้นได้ดอกในกฎหมายเพิ่นได้ระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วอีกอย่างพนักงานรัฐเฮ็ดเวียกรับใช้ประชาชนจังอ้ายก็ต้องสัตย์ชื่อและเคารพความถูกต้องความถูกต้องมันก็ขึ้นอยู่กับอ้ายคันอ้ายว่าถูกมันก็ถูกหั่นแหละอ้ายน้องเองก็อยากได้ความถูกต้องคือกันเจ้าเฮ็ดแนวนี้ผิดต่อระเบียบกฎหมายใดอ้ายสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับน้องได้โอ้ก็ซั่นก็ตามใจอ้ายซะเอาเงินให้ก็บ่เอาจึงเป็นเบื่อเด้พวกซื่อสัตย์สุจริตนี่ผ่านการค้นคว้าบรรดาเอกสารในสำนวนคดีข้อขัดแย้งเรื่องที่ดินและเฮือนอิงตามมาตรา 81 การแก้ไขข้อขัดแย้งที่มีลักษณะทางแพ่งกฎหมายว่าด้วยที่ดินระหว่างนางนาลีโจทก์และท้าวสมดีจำเลยพร้อมทั้งพิจารณาการไต่สวนเห็นว่าแต่ละฝ่ายได้รับที่ดินและเฮือนผู้ละ1/2ของทรัพย์สินทั้งหมดอิงตามมาตรา 33 กฎหมายว่าด้วยมูลมรดกและพื้นฐานของการสืบทอดมูลมรดกการแก้ไขข้อขัดแย้งเกี่ยวกับที่ดินมี2ลักษณะคือการแก้ไขปัญหาที่มีลักษณะทางบริหารเกี่ยวกับที่ดินและการแก้ไขข้อขัดแย้งที่มีลักษณะทางแพ่งเกี่ยวกับที่ดินการแก้ไขข้อขัดแย้งที่มีลักษณะทางแพ่งเกี่ยวกับที่ดินเช่นการสืบทอดมูลมรดกที่ดินที่มีการพัฒนาแล้วการโอนสิทธินำใช้ที่ดินและสัญญาทางแพ่งอื่นๆเกี่ยวกับที่ดินนั้นแม่นศาลประชาชนเป็นผู้พิจารณาตัดสินตามกฎหมายการแก้ไขข้อขัดแย้งที่มีลักษณะทางแพ่งเกี่ยวกับที่ดินนั้นแม่นให้องค์การปกครองบ้านบอนที่ดินตั้งอยู่ไกลเกลี่ยเสียก่อนถ้าบ่สามารถตกลงกันได้ก็เสนอให้องค์การปกครองเมืองเทศบาลเป็นผู้ไกลเกลี่ยถ้าหากยังบ่ทันแก้ไขได้คู่กรณีก็มีสิทธิ์ร้องฟ้องต่อศาลกฎหมายว่าด้วยที่ดินฉบับเลขที่ 04/สพสลงวันที่21ตุลา2003มาตรา 81 การแก้ไขข้อขัดแย้งที่มีลักษณะทางแพ่งเกี่ยวกับที่ดิน